สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่เซฟโซนทางจิตวิทยาของเรานะครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ครับและฟ้าค่ะสวัสดีพี่นนท์และคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะฟ้าเชื่อว่าหลายคนที่กำลังนั่งฟังเราอยู่นอนฟังอยู่ตอนนี้น่าจะมีช่วงเวลาที่เคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันใจร้ายกับเราจังหรือบางคนก็เพิ่งจะผ่านมรสุมชีวิตลูกใหญ่มาได้ไม่นานนี้เองค่ะใช่ครับฟ้ามนุษย์เราเวลาเจอเรื่องแย่ๆเจอปัญหาหนักๆมักจะชอบตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้วเราก็มักจะมองว่าบาดแผลหรือความเจ็บปวดเหล่านั้นมันทำให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนแอลงกลายเป็นคนอมทุกข์หรือเป็นคนเข้าถึงยากในสายตาของคนอื่นถูกต้องเลยค่ะบางทีพฤติกรรมบางอย่างที่เราแสดงออกไปหลังจากผ่านเรื่องแย่ๆมาเช่นการรักสันโดษมากขึ้นหรือการปฏิเสธคนเก่งขึ้นคนรอบข้างอาจจะมองว่าเราเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงหรือดูเย็นชาขึ้นทั้งที่ความจริงแล้วในมุมมองของจิตวิทยาลึกๆสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเราพังทลายลงนะคะแต่มันคือจุดแข็งและเป็นของขวัญชิ้นโบแดงที่ชีวิตมอบให้เราหลังจากที่เรายอมแลกมาด้วยหยาดน้ำตาต่างหากแล้วค่ะบาดแผลบางอย่างมันไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายเราครับแต่มันเข้ามาเพื่อเจรไนเราให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดวันนี้เราสองคนเลยหยิบยกอินไซต์ทางจิตวิทยาเกี่ยวกับ6ของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้คุณหลังจากที่คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้มาเล่าให้ฟังกันครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะพี่นนท์ของขวัญข้อที่1ก็คือเรดาร์สแกนคนและระดับความฉลาดทางอารมณ์ที่สูงขึ้นฟ้าขอเรียกสิ่งนี้ว่าสัญชาตญาณเอาตัวรอดขั้นสุดยอดค่ะข้อนี้จริงมากครับฟ้าในทางจิตวิทยาพฤติกรรมและวิเคราะห์มนุษย์มีแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าคนที่เคยผ่านประสบการณ์ที่ถูกหักหลังถูกเอาเปรียบหรือเคยเจอคนเป็นพิษเข้ามาในชีวิตสมองจะสร้างกลไกการเรียนรู้ที่เรียกว่าการจดจำความเสี่ยงได้ดีกว่าคนทั่วไปทำให้คุณสามารถจับกระแสพลังงานลบหรือรู้เท่าทันเจตนาแอบแฝงของคนอื่นได้เร็วขึ้นมากครับเหมือนเรามีฟิลเตอร์คัดกรองคนโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะจากเมื่อก่อนที่ใครพูดอะไรดีๆด้วยนิดหน่อยเราก็เชื่อใจเขาไปหมดยอมทุ่มเทให้เต็มร้อยจนสุดท้ายตัวเองต้องมานั่งเสียใจแต่พอเราผ่านจุดที่เจ็บที่สุดมาได้ทีนี้พอมีใครเดินเข้ามาในชีวิตแล้วพยายามจะใช้มุกเดิมๆหรือมาในรูปแบบของการตักตวงสมองเราจะส่งสัญญาณเตือนทันทีเลยว่าคนนี้แปลกๆนะหรือคนนี้ไม่น่าไว้ใจใช่ครับมันไม่ใช่ว่าเรากลายเป็นคนระแวงจนไม่มีความสุขนะแต่มันคือความฉลาดในการเลือกคบคนต่างหากเราจะอ่านค้นออกมองคนทะลุและรู้ว่าใครเข้ามาเพื่อเกื้อกูลหรือใครเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของขวัญข้อนี้ทำให้เราประหยัดเวลาในชีวิตไปได้เยอะมากครับมาต่อกันที่ของขวัญข้อที่2เลยค่ะที่นนท์นั่นก็คือความสามารถในการปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิดหรือการตั้งขอบเขตชีวิตที่ชัดเจนเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนจำนวนมากเลยนะฟ้าโดยเฉพาะคนที่ชอบตามใจคนอื่นเพราะกลัวเขาไม่รักแต่งานวิจัยด้านจิตวิทยาความสัมพันธ์พบว่าหลังจากที่บุคคลหนึ่งได้ผ่านวิกฤตชีวิตขั้นรุนแรงมาพวกเขาจะเริ่มตระหนักถึงพลังงานและเวลาที่มีจำกัดของตัวเองอย่างมีนัยสำคัญส่งผลให้พวกเขากล้าที่จะพูดคำว่าไม่ได้ง่ายขึ้นและชัดเจนขึ้นครับสมมุติตอนเด็กๆหรือเมื่อก่อนเพื่อนชวนไปไหนก็ต้องไปงานตัวเองยังไม่เสร็จแต่พอมีคนมาขอให้ช่วยก็อ้าปากรับคำทันทีเพราะปฏิเสธใครไม่เป็นสุดท้ายเหนื่อยฟรีแถมบางทีโดนเขามองข้ามความดีอีกแต่พอชีวิตมันดัดหลังเราจนอ่วมสมองมันจะตัดฉับเลยค่ะเราจะเริ่มกล้าปฏิเสธเพื่อนที่ชอบชวนไปละลายทรัพย์กล้าปฏิเสธงานที่เอาเปรียบเราและกล้าบอกปัดคนที่ไม่เห็นค่าเราได้อย่างหน้าตาเฉยโดยที่เราไม่รู้สึกผิดสัญญากับตัวเองอีกต่อไปแล้วค่ะของขวัญข้อนี้มันคือพลังแห่งการปกป้องตัวเองครับมันทำให้เราเข้าใจว่าการปฏิเสธคนอื่นในเรื่องที่ไม่ถูกต้องมันคือการตอบตกลงกับความสุขของตัวเราเองนั่นแหละครับซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีและคุ้มค่าที่สุดแล้วครับส่วนของขวัญข้อที่3ที่ฟ้าชอบมากๆก็คือการค้นพบพลังแห่งความเงียบสงบและการอยู่คนเดียวค่ะในแง่ของจิตวิทยาลึกซึ้งและการวิเคราะห์บุคลิกภาพคนที่ผ่านเรื่องราวหนักหนามามักจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สภาวะที่เรียกว่า selective socializing หรือการเลือกที่จะปฏิสัมพันธ์กับผู้คนน้อยลงแต่เน้นคุณภาพมากขึ้นซึ่งมักจะถูกคนภายนอกมองว่าเป็นคนเก็บตัวหรือโลกส่วนตัวสูงเกินไป
แต่แท้จริงแล้วงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าสภาวะนี้เป็นช่วงที่สมองและจิตใจกำลังฟื้นฟูตัวเองและค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงปรบมือของคนหมู่มากครับใช่ค่ะพี่นนท์ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าจากที่เราเป็นคนที่ต้องออกไปปาร์ตี้ทุกสัปดาห์ต้องมีเพื่อนรุมล้อมตลอดเวลาเพราะกลัวความเหงาแต่พอวันหนึ่งที่เราล้มลงแล้วมองไปรอบๆไม่เจอใครเลยนอกจากเงาของตัวเองพอเราลุกขึ้นมายืนได้ใหม่เราจะเริ่มรู้สึกว่าการได้นั่งดื่มกาแฟเงียบๆในห้องเปิดเพลงเบาๆอ่านหนังสือที่ชอบหรือแค่นอนดูซีรีส์อยู่บ้านในวันหยุดมันคือความสุขขั้นสุดยอดที่หาอะไรมาเทียบไม่ได้เลยล่ะค่ะความเงียบไม่ได้แปลว่าเราเหงาครับแต่มันแปลว่าเราตระหนักได้แล้วว่าสันติภาพในใจเรามันมีค่าเกินกว่าจะยอมเอาไปแลกกับความวุ่นวายไร้สาระครับการอยู่คนเดียวได้โดยไม่รู้สึกหาดหายนั่นแหละครับคือหนึ่งในสัญลักษณ์ของคนที่ทรงพลังที่สุดครับเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะของขวัญข้อที่ 4 ก็คือความกล้าหาญที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การงานหรือความคาดหวังของคนอื่นค่ะทางจิตวิทยามีปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่า sunk cost fallacy หรือการเสียดายต้นทุนที่ลงไปแล้วเช่นทนอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆเพราะคบกันมานานหรือทนทำงานที่บดขยี้จิตใจเพราะทำมาหลายปีแต่สำหรับคนที่เคยผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตมาแล้วพวกเขาจะทะลุกรอบความกลัวนี้ได้ครับเพราะพวกเขารู้แล้วว่าการยื้อสิ่งที่เป็นพิษไว้มันเจ็บปวดกว่าการปล่อยมือหลายเท่านั่นเองครับเหมือนเราเคยจมน้ำมาแล้วพอรอดชีวิตมาได้เราจะไม่ยอมเดินลงไปในโคลนดูดอีกรอบเลยเด็ดขาดเลยค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนแฟนทำตัวแย่นอกใจหรือพูดจาด้อยค่าเราก็อาจจะร้องไห้อ้อนวอนขอให้เขาอยู่แต่หลังจากที่เราผ่านคืนที่มืดที่สุดมาได้เพียงลำพังวันหนึ่งถ้าเขาทำแบบเดิมอีกเราจะสามารถเดินหันหลังออกมาได้ทันทีด้วยรอยยิ้มเรียบเฉยเพราะเราไม่ได้กลัวการสูญเสียเขาอีกต่อไปแล้วแต่เรากลัวการสูญเสียตัวเองมากกว่าค่ะนั่นคือความเด็ดเดี่ยวลึกๆที่ซ่อนอยู่ใต้ความสงบครับคนที่กล้าตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตคือคนที่มีอำนาจเหนือชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงครับมาถึงของขวัญข้อที่ 5 กันแล้วค่ะพี่นนท์สิ่งนี้คือทักษะความยืดหยุ่นทางอารมณ์ขั้นสูงหรือ resilience ที่ทำให้เราล้มแล้วลุกได้ไวขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะคำว่า resilience ในทางจิตวิทยาเปรียบเสมือนสปริงครับคือความสามารถในการเด้งกลับมาสู่สภาวะปกติหลังจากถูกแรงกดดันมหาศาลงานวิจัยพบว่าทุกครั้งที่มนุษย์เราเผชิญหน้าและก้าวข้ามผ่านสภาวะวิกฤตหรือความเครียดระดับสูงมาได้สมองจะมีการปรับโครงสร้างระบบประสาทใหม่ทำให้ระบบการจัดการความเครียดในครั้งต่อไปมีประสิทธิภาพมากขึ้นพูดง่ายๆก็คือเราจะอึดขึ้นทนทานขึ้นและนิ่งขึ้นนั่นเองครับถ้าอธิบายให้เห็นภาพในชีวิตประจำวันก็คือสมมุติถ้าวันนี้เราทำแก้วกาแฟหกหรือโดนหัวหน้าตำหนินิดหน่อยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะจิตตกไปทั้งวันร้องไห้ฟูมฟายมองว่าโลกถล่มทลายแต่พอเราเคยผ่านเรื่องที่หนักกว่านั้นมาแล้วเช่นเคยตกงานไม่มีเงินติดตัวหรือเคยสูญเสียคนสำคัญไปแล้วพอมาเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆในวันนี้เราจะมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปค่ะเราจะรู้สึกว่าแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วเราก็ลงมือแก้ปัญหาทันทีโดยไม่เสียเวลาดราม่ากับมันนานค่ะใช่ครับมันคือความรู้สึกที่ว่าถ้าเรื่องแย่ขนาดนั้นฉันยังรอดมาได้เรื่องแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกครับของขวัญข้อนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มั่นคงเหมือนหินผาท่ามกลางกระแสลมที่แปรปรวนของชีวิตครับแล้วก็มาถึงของขวัญข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ค่ะพี่นนท์นั่นก็คือความสามารถในการเห็นคุณค่าและความงามในเรื่องเล็กๆน้อยๆของชีวิตค่ะข้อนี้งดงามมากครับฟ้าในทางจิตวิทยาเชิงบวกพบว่าบุคคลที่เคยผ่านช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลึกซึ้งจะมีความสามารถในการสัมผัสถึงความกตัญญูต่อสิ่งรอบตัวหรือ gratitude ได้ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปครับเพราะพวกเขาเข้าใจคุณค่าของการมีชีวิตอยู่และไม่มองข้ามสิ่งธรรมดาที่คนอื่นอาจจะมองว่าน่าเบื่อครับจริงที่สุดเลยค่ะพี่นนท์พอเราเคยติดอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิดมานานพอเดินออกมาเจอแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าเราจะรู้สึกว่ามันอุ่นและสวยงามเหลือเกินการได้กินข้าวอร่อยๆสักมื้อการได้ยินเสียงนกซกแซกข้างหน้าต่างหรือการได้รับการยิ้มทักทายจากคนแปลกหน้าเรื่องเล็กๆเหล่านี้จะสามารถทำให้เรายิ้มได้จากใจจริงและทำให้เรารู้สึกขอบคุณที่วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ค่ะ
มันคือการเปลี่ยนจากคนที่วิ่งตามหาความสุขที่ยิ่งใหญ่และไกลตัว กลายเป็นคนที่สามารถเก็บเกี่ยวความสุขได้จากทุกย่างก้าวที่เดินไป เป็นความฉลาดในการใช้ชีวิตที่แท้จริงครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ฟ้าอยากบอกคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป กลายเป็นคนพูดน้อยลง รักความเงียบมากขึ้น ปฏิเสธคนเก่งขึ้น หรือเลือกคบคนมากขึ้น อย่าคิดว่าตัวเองกำลังแย่ลงเลยนะคะ สิ่งเหล่านั้นคือสัญญาณว่าคุณได้เติบโต และได้รับของขวัญล้ำค่าจากบทเรียนชีวิตแล้วค่ะ ใช่ครับ บาดแผลที่คุณมีในวันนี้ มันไม่ใช่เครื่องหมายของความอ่อนแอนะครับ มันคือเหรียญกล้าหาญที่พิสูจน์ว่า คุณคือผู้รอดชีวิต และคุณแข็งแกร่งกว่าเดิมตั้งมากมายขนาดไหนนะครับ ยืนยันในคุณค่าของตัวเอง และก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาอินไซต์จิตวิทยาเชิงลึกที่ให้พลังใจและเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในการพัฒนาตัวเอง และเข้าใจมนุษย์ในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมนนท์ และฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ